วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวแซ่บฮอตคอสสิบวาดฝันวันวิวา EP 5บอกเลยว่าตอนนี้เรื่องราวเข้มข้นขึ้นแบบสุดๆเมื่อรัลพัฒน์ต้องเลือกระหว่างแม่กับภรรยาขณะที่กิ่งกมลก็พร้อมทำทุกทางเพื่อให้ชีวิตคู่ของรันและนีนต้องจบลงเปิดตอนมาต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่กิ่งกมลลื่นล้มในห้องน้ำจนได้รับบาดเจ็บระหว่างนั้นรันกับนีนยังไม่รู้เรื่องจนกระทั่งเมลินรีบโทรศัพท์ไปแจ้งข่าวทั้งสองคนจึงรีบเดินทางมาที่บ้านทันทีด้วยความเป็นห่วงเมื่อมาถึงทุกคนต่างเป็นห่วงอาการของกิ่งกมลแต่แทนที่จะได้รับการต้อนรับนีนกลับกลายเป็นคนแรกที่ถูกต่อว่ากิ่งกมลระบายความโกรธทั้งหมดใส่นีนพร้อมกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้รันไม่ยอมรับสายและตีตัวออกห่างจากแม่นีนได้แต่ยืนนิ่งไม่ตอบโต้เพราะเข้าใจว่ากิ่งกมลกำลังอยู่ในอารมณ์โกรธและเสียใจแต่ครั้งนี้รันไม่ยอมปล่อยให้นีนต้องรับความผิดเพียงลำพังเธอรีบเดินเข้าไปยืนเคียงข้างภรรยาก่อนจะบอกกับแม่อย่างหนักแน่นว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับน้องนีนเลยคำพูดของรันทำให้ทุกคนในบ้านเงียบลงทันทีรันตัดสินใจพูดทุกอย่างที่อัดอั้นอยู่ในใจเธอบอกกับแม่ตรงๆว่าสิ่งที่เธอรับไม่ได้ไม่ใช่เพราะเมลินเป็นคนไม่ดีแต่เป็นเพราะแม่พยายามจับคู่เธอกับคนอื่นทั้งที่เธอแต่งงานแล้วเธอยืนยันว่าคนที่เธอเลือกคือนีนและไม่มีวันยอมให้ใครเข้ามาแทรกกลางชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามรัลพัฒน์ยังพูดต่ออีกว่าตอนนี้เธอกับน้องนีนคือครอบครัวเดียวกันและเธอจะปกป้องครอบครัวของตัวเองอย่างถึงที่สุดคำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดที่ค่อยๆแทงหัวใจของกิ่งกมลผู้เป็นแม่ถึงกับน้ำตาไหลออกมาด้วยความเสียใจเพราะไม่คิดว่าวันหนึ่งลูกสาวจะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเองเมื่อเห็นว่าการพูดคุยคงไม่มีทางเข้าใจกันได้รัลพัฒน์จึงพานีนกลับออกจากบ้านปล่อยให้กิ่งกมลนั่งร้องไห้อยู่เพียงลำพังโดยมีเมลินคอยอยู่ข้างๆและปลอบใจเธอเช้าวันรุ่งขึ้นเมลินเดินทางไปหารันที่บริษัทเธอต้องการเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนเมลินบอกว่าหลังจากรู้ความจริงว่ารันกับนีนแต่งงานกันด้วยความรักเธอจะให้เกียรติความสัมพันธ์ของทั้งสองคนและจะไม่มีวันเข้าไปเป็นมือที่สามเด็ดขาดรันรู้สึกโล่งใจเธอยิ้มและขอบคุณเมลินก่อนจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอเห็นเมลินเป็นเพียงน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้นแม้เมลินจะยอมถอยออกมาแต่เธอก็ยังอดเป็นห่วงกิ่งกมลไม่ได้เมลินจึงขอร้องรันว่าอยากให้กลับไปเยี่ยมแม่อีกครั้งเพราะหลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนกิ่งกมลแทบไม่ยอมกินข้าวและเอาแต่นั่งเสียใจอยู่คนเดียวคำพูดนั้นทำให้รันเริ่มรู้สึกเป็นห่วงแม่ขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันอาจกลับได้ยินบทสนทนาทั้งหมดเดิมทีเขาหวังจะใช้เมลินเป็นเครื่องมือสร้างความเข้าใจผิดระหว่างรันกับนีนแต่เมื่อเห็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างเข้าใจกันแล้วแผนของเขาก็พังไม่เป็นท่าอัดกำมือแน่นด้วยความโมโหเพราะตอนนี้เขาแทบไม่มีช่องทางที่จะทำให้นีนระแวงรันได้อีกหลังเลิกงานรันเล่าเรื่องทั้งหมดให้นีนฟังพร้อมบอกว่าอยากกลับไปพูดคุยกับแม่อีกครั้งและหวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายนีนไม่ได้ขัดขวางเพราะเข้าใจดีว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนทั้งสองก็ยังเป็นแม่ลูกกันเย็นวันนั้นรันเดินทางกลับบ้านและพบว่าแม่กำลังนั่งอยู่เพียงลำพังด้วยสีหน้าหม่นหมองกิ่งกมลเปิดประเด็นทันทีโดยยื่นคำขาดให้รันหย่ากับนีนและเริ่มต้นชีวิตใหม่เสียแต่ครั้งนี้รันกลับคุกเข่าลงต่อหน้าแม่พร้อมยกมือไหว้ด้วยน้ำตาคลอเบ้าเธอบอกว่ารักนีนจากหัวใจและไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้หากไม่มีภรรยาคนนี้อยู่เคียงข้างกิ่งกมลกลับไม่ยอมอ่อนข้อเธอพูดด้วยความเสียใจว่าหากรู้ว่าวันหนึ่งรันจะเลือกภรรยามากกว่าแม่เธอคงไม่มีวันยอมให้ทั้งสองแต่งงานตั้งแต่แรก
จากนั้นกิ่งกมลก็พูดประโยคที่ทำให้รันแทบช็อกหากรันยังเลือกนีนก็ให้ถือว่าความเป็นแม่ลูกจบลงตั้งแต่วันนี้คำพูดนั้นทำให้รันกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ในจังหวะนั้นเองพงษ์พัฒน์ผู้เป็นพ่อเดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเขาค่อยๆพาลูกสาวออกมาสงบสติอารมณ์ก่อนจะปลอบใจว่าบางครั้งชีวิตก็ต้องเลือกในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขพ่อบอกกับรันว่าหากการใช้ชีวิตกับนีนคือสิ่งที่ลูกต้องการจริงๆก็จงเดินตามหัวใจของตัวเองส่วนเรื่องกิ่งกมลปล่อยให้เวลาเป็นคนเยียวยาเพราะสักวันหนึ่งแม่อาจเข้าใจทุกอย่างเองคำพูดของพ่อทำให้รันต้องคิดอย่างหนักสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเลือกความรักของตัวเองรันกลับไปหานีนพร้อมบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเธอจะไม่มีวันปล่อยมือภรรยาคนนี้นีนถึงกับน้ำตาซึมเมื่อได้ยินคำยืนยันจากคนที่เธอรักหลังจากผ่านเรื่องร้ายๆมาด้วยกันทั้งสองคนจึงตั้งใจใช้เวลาร่วมกันอีกครั้งพวกเธอออกไปเดินเล่นใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนในช่วงแรกที่ตกหลุมรักกันพูดคุยหัวเราะและพยายามลืมเรื่องราววุ่นวายทั้งหมดนีนบอกรันว่าเธอหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ต้องเข้าใจผิดหรือทะเลาะกันเพราะคนอื่นรันยิ้มก่อนจะตอบว่าจากนี้ไปเธอจะเลือกทำทุกวันให้มีความสุขและจะดูแลนีนให้ดีที่สุดค่ำคืนนั้นทั้งสองโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นความรักและความเชื่อใจที่เคยสั่นคลอนค่อยๆกลับคืนมาอีกครั้งพร้อมให้คำมั่นว่าจะจับมือกันผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกันแต่แม้ความสัมพันธ์ของรันและนีนจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมแอดบอกเลยว่าปัญหายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเพราะกิ่งกมลยังไม่ยอมแพ้และเธอพร้อมเดินหน้าใช้ทุกวิถีทางเพื่อทำให้ชีวิตคู่ของลูกสาวต้องพังลงไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามศึกระหว่างแม่กับลูกสะใภ้กำลังจะทวีความรุนแรงขึ้นและบททดสอบครั้งใหม่ของรันกับนีนก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรกิ่งกมลจะงัดแผนอะไรออกมาอีกรันจะสามารถปกป้องครอบครัวของตัวเองได้หรือไม่ต้องติดตามกันต่อในวาดฝันวันวิวาห์ EP 5หากทุกคนชอบคลิปสปอยแบบละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข่าวแซ่บฮอตคอต10และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะแอดจะรีบนำสปอยตอนใหม่ๆและข่าวบันเทิงมาอัปเดตให้ทุกคนก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ